วันนี้กินมาม่า2 ก้อนอีกแล้ว ใช่ ดูดิ โอ้โห เลือดฉ่ำมาก อร่อยมาก เส้นใส่ของเราพาก่อนแซ่บก่อนสดน้ำก่อนน้ำตกฉ่ำมากหิวข้าวอ่ะ